we have to walk a while. On the line, let's leave her there blind. There are many things that I'd like to say to you, but I don't know how. Don't know how. 'Cause baby, I love you. You're my Herregud. Så strasznie. Scared me. This is nice for children, this. Hello นั่นไงอย่าได้ติ๊กแล้วได้ติ๊กไหมได้ติ๊กเท่าไหร่อันนี้ได้ละได้ละขายได้ละโอ้โหทำไมโม่ทั้งหมดเกี่ยวแต่แกเป็นอย่างแกเป็นอย่างใช่หรือเปล่าหรือเปล่าบ้า แล้วก็เมื่อยข้าวปลาข้าวถึงเมื่อไหร่ไม่ปลาใส่ไข่เนี่ยนะ ทุกแบรนด์เนี่ยมันมาก็มีเอาเลยจ้ะ ลายเสือสี่ตัวเท่าไหร่ สี่ตัว650ใช่จานละ3 จานละ2 2 จานข้าวไหมคะนี่ข้าวเหรอคะใช้ข้าวมา这里的原始冰淇淋啊。สวัสดีค่ะดูก่อนได้ค่ะ35 บาทสีแพงมากโคโคนัทแพนเค้กโคโคนัทแพนเค้กไทยแพนเค้ก
Oh, the one Naomi to the one stormy one, the fair that mine. Take it easy, get it in. Then you shine and you all around. สวยสวย nice and cheap นะ เนี่ยนิดฟันเนี่ย ไม่ใหญ่มากโลกว่า ของพี่เขาเท่าไหร่ เอานี่ก็ได้เยอะ เวลามีข้ออยู่ของเราจะคนวันนี้ของแม่ของ You want to play for it? Play for it. See, that's good.